ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าสวัสดีหันมาทีหมดแล้วค่ะหลานๆกินค่ะชุดนี้ชุดที่2นะคะปั๊มกินไหมคะอร่อยพ่อกินได้อีกนะนี่เดี๋ยวขอดูเห็นไหมคะน้ำตกจานใหญ่ๆเดี๋ยวตั้งกล้องดีกว่าปึ๊บบอกเล่นหน่อยไม่ห้าเลยตัวใหม่ไม่เคยเล่นหัดนี้ต้องให้หนูหัดเลยได้ง่ายๆต้องเล่นแล้วเป็นยังหาคอมโบที่ลงตัวไม่ได้เฮ้ยปั๊มจะกินก็กินหลานๆได้กินส้มตำนี่กินไปแล้วรอบนึงค่ะก่อนนะคะเพราะว่าถ่ายมากก็ไม่ได้มีอะไรก็ถ่ายแค่กับข้าวที่มีลาบน้ำตกเนี่ยค่ะแค่นี้นานๆกินเพราะว่าหมดไปแล้วชุดแรกนะคะบ๊ายบายแค่นี้ก่อน